ระหว่างนั้นชองพงครับโพไข่ลืมสุกให้ใส่อีก1/3ครับはいこんにちはสวัสดีครับผมเชฟโชครับนกโกะค่ะวันนี้จะมาทำโอยาโกดงครับโอยาโกดงคือข้าวหน้าไก่กับไข่ครับโอยาแปลว่าพ่อแม่โคแปลว่าลูกดงแปลว่าชามก็เลยโอยาโกดงครับใช่แล้วค่ะโอเคไปทำงานเลยเย้อันนี้เป็นส่วนผสมทั้งหมดนะครับสะโพกไก่ไข่ไก่หอมใหญ่ต้นหอม白だしみりん醤油น้ำตาลน้ำดื่มผสมเครื่องปรุงทั้งหมดเข้าด้วยกันคงให้น้ำตาลละลายทั้งหมดนะครับน้ำตาลคนไทยละลายยากเวฟแป๊บหนึ่งก็ได้ครับสำหรับคนที่อยากทำแบบญี่ปุ่นดั้งเดิมทำตามสูตรนี้นะครับสูตรน้ำซุปだしอยู่ในคำอธิบายใต้วิดีโอครับสไลด์หอมใหญ่หั่นต้นหอมเสียงแบบนี้เลือกไก่ชิ้นที่สวยๆไม่ค่อยมีเลือดติดนะครับแล้วก็เอากระดูกออกนะครับจับดูครับมีกระดูกติดไหมถ้ามีเอาออกแล้วก็หนังแบบนี้ออกครับแล้วก็เอาเองกับไขมันแล้วก็เลือดออกครับสำหรับทำกินที่บ้านเองกับไขมันเอาโอเคไหนก็แล้วแต่สะดวกครับทำไก่เสร็จแล้วหั่นไก่เป็นชิ้นพอดีคำครับ
โรยเหล้าสาเกในไก่เพื่อไม่ให้ขาวทกไข่เอาเลือดอกครับต่อไปจิ้มไก่แดงให้แตกแล้วคนเบาๆครับประมาณนี้ครับตักข้าวใส่ถ้วยครับใส่เครื่องปรุงในกระทะแล้วใส่หอมใหญ่คลี่หอมใหญ่ดีๆครับใส่เนื้อไก่ข้างบนหอมใหญ่ครับแล้วปิดไฟไฟแรงครับเลือกแล้วไฟกลางครับเคี่ยวจนสุกประมาณ 3-4 นาทีครับระหว่างนั้นช่องฟองครับพอไก่สุกแล้วใส่ไก่ประมาณ1/3ให้ทั่วกระทะครับพอไก่เริ่มสุกให้ใส่อีก1/3ครับพอไก่เริ่มสุกอีกให้ใส่ที่เหลือครับพอไก่สุกทำที่ชอบแล้วปิดไฟเอากระทะลงครับจัดจานกันครับ
親子丼ได้เร็วครับให้กินเลย เห็นแล้วいただきますขออนุญาตใช้ช้อนและซ่อมนะคะ เพราะว่าใช้ตะเกียบไม่เก่ง อร่อยแบบว่าหอมอะหอมซุปแล้วไข่ก็นุ่มไก่ก็นุ่มรสชาติแบบว่าชุ่มฉ่ำทานง่ายนะอ่ะกินเลยค่ะ อร่อยทุกกล่องลองทำดูนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe Channel YouTube แล้วก็ Facebook เพจเชฟโชว์ให้ด้วยนะคะเชฟโชว์ชอกระเชอนะคะ โอเคขอบคุณครับありがとうございました